Lately I've been chasing daylight, 'cause I don't wanna go without you. Think I loved you in another life. Even in the dark, even when it's cold, you stay true. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven with you. So what can I do? So what can I do? It feels like heaven with you.มันใหญ่จังวะขึ้นรถตู้แล้วไม่ช้าไม่สายก็ช้าอยู่ดีเรานั่งกัน3 คนข้างหน้าดูข้างหลังแล้วกูเว้นแถวนึงแล้วฮะเขาก็นั่งกันว่าจะมีคนมานั่งแล้วออกมันลำบากอ่ะลำบากนี่คือเหตุผลของคนชัดมึงออกหน้าทำมึงก็ดิดูหน้าส้มดิส้มแสงเยอะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดิมัน2 ชั่วโมงไอ้สั่งขับรถไปได้เราถึงทองผาภูมิแล้วค่ะทุกคนทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีกำลังจะไปต่อ2 แถวเพื่อขึ้นอุทยานชาติตอนนี้เราต้องไปถามก่อนว่ารถตู้ออกกี่โมงก่อนแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นอุทยานทองผาภูมิใช่วันนี้มีเพื่อนแม่แม่ชื่อคุณจิตค่ะนี่เบนนนมาชี้เห็นไหมรู้ว่าเอาเพื่อนมาทักทายหน่อยดิวิดีโออยู่ระวังรถนะรถออกเที่ยงครึ่งก็อีกประมาณ2 ชั่วโมงป่ะอีกประมาณ2 ชั่วโมงนี่คืออัดแล้วอัดอยู่เรียกของคุณได้เลยไปอีกหน่อยเนี่ยไม่ใช่ผาสุกทองผาภูมิตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวไอ้นี่เหมืองปีล้อใช่ซึ่งอีก9 กิโลเมตรแล้วก็จะขึ้นไปที่พักนั่นเองใช่ค่ะทำอะไรกันหนอดูดิวิวสวยมากเลยขอบคุณครับขึ้นมาสูงมากเลยสวัสดีโซเชียลแคมเก็บมุมต่ำเก็บมุมต่ำ